เกม Warframe นะครับในช่วงเวลาที่จักรวาลถูกปกครองโดยพวกโอโรคินแล้วก็เป็นธรรมดาครับที่ทุกการปกครองนั้นจะมีกฎระเบียบหรือกฎหมายเป็นของตนเองและนั่นยังรวมไปถึงบทลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายหรือกฎระเบียบสังคมนั้นทีนี้เราลองมาทายกันดูเล่นๆไหมครับว่าบทลงโทษสูงสุดของพวกโอโรคินนั้นคืออะไรถ้าให้เพื่อนๆหลายๆคนตอบแบบเร็วๆแล้วก็อาจจะเดาไปว่าเป็นการประหารชีวิตที่น่าจะเป็นบทลงโทษที่รุนแรงที่สุดซึ่งก็ต้องตอบว่าเกือบถูกครับเป็นบทลงโทษที่รุนแรงแต่ว่ายังไม่รุนแรงที่สุดแต่ถ้าว่าบทลงโทษที่รุนแรงที่สุดของพวกโอโรคินที่จะมอบให้จะมีคอนเซปต์ที่ค่อนข้างจะตรงกันข้ามครับคือแทนที่จะพรากชีวิตไปแต่บทลงโทษสูงสุดก็จะกลายเป็นมอบชีวิตอมตะให้แทนครับแต่ก็อย่าได้หลงดีใจไปนะครับว่าการได้รับชีวิตอมตะนั้นจะเป็นเรื่องดีเพราะชีวิตใหม่ที่เราได้รับมาถึงแม้ว่าจะเป็นอมตะแต่ทว่าตัวตนเรารวมถึงความทรงจำของเราก็จะถูกดึงออกไปครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีชีวิตอยู่เพื่อรับใช้เจ้านายโอโรคินเพียงเท่านั้นครับซึ่งกระบวนการเหล่านี้เราจะมีชื่อเรียกว่าการกราสซิ่งและผลลัพธ์ที่เราได้จากการกราสซิ่งก็คือเซฟาลอนหรือถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆนะครับการกราสซิ่งก็คือการเปลี่ยนมนุษย์หรือว่าบุคคลให้กลายมาเป็นเซฟาลอนครับแต่ตรงนี้พี่ลิงก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ครับว่าทำไมหรือว่าอะไรที่ทำให้พวกเขาต้องถูกเปลี่ยนไปเป็นเซฟาลอนหรือคำถามที่ว่ามนุษย์กลายไปเป็นเซฟาลอนได้ยังไงและเพื่อที่เราจะได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนี้พี่ลิงก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆย้อนกลับไปในซีรีส์ของ Nightwave ที่มีชื่อว่า The Glassmaker โดยที่ซีรีส์ The Glassmaker นะครับจะแบ่งเป็นตอนๆทั้งหมด5ตอนด้วยกันและในซีรีส์นี้จะพูดถึงเหตุการณ์ฆาตกรรมปริศนาซึ่งเหยื่อแต่ละคนถูกทำให้กลายเป็นกระจกหรือว่าคริสตัลครับเหยื่อรายแรกชาวออสตรอนโดยซีรีส์ของ The Glassmaker นะครับจะเริ่มต้นด้วยที่มีการตรวจพบสัญญาณผิดปกติที่แพร่กระจายไปทั่วระบบสุริยะและด้วยคลื่นความถี่ปริศนานี้เองทำให้ผู้จัดรายการ Nightwave Nora Knight ก็รับรู้ได้ครับว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นและเธอก็ขอร้องให้ตัวเราซึ่งเธอจะเรียกเราว่า Dreamer มาช่วยทำการตรวจสอบเรื่องนี้ครับโดยที่เธอแจ้งกับเราว่าเธอได้พบโครงสร้างบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายกับแก้วปรากฏอยู่ทั่วระบบสุริยะ Origin จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็พบว่าโครงสร้างเหล่านั้นมันก็คือร่างของมนุษย์ที่กลายเป็นแก้วหรือว่าคริสตัลครับและนอกจากนี้นอร่าไนท์ยังบอกด้วยว่าไม่มีพยานคนไหนที่พบเห็นตัวฆาตกรไม่มีหลักฐานอะไรที่สามารถบ่งชี้ตัวได้เลยใช้อุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Crime Simulacrum อุปกรณ์ที่สามารถจำลองเหตุการณ์และสถานที่จากข้อมูลที่รวบรวมมาได้ครับและภายใน Simulacrum นั้นเราได้พบกับหลักฐานมากมายครับโดยหลักฐานชิ้นแรกนะครับก็คือชายชาวออสตรอนซึ่งร่างของเขาดูเหมือนว่าจะถูกบางอย่างเปลี่ยนแปลงมาจากด้านในและด้วยพลังงานบางอย่างดูเหมือนว่าจะทำให้ผิวหนังและอวัยวะบางส่วนของเขากลายเป็นแก้วแต่ทว่ากระบวนการนี้กลับหยุดลงกลางคันครับสิ่งเหล่านี้ทำให้นอร่าไนท์นึกถึงสมัยจักรวรรดิโอโรคินโดยเธอเล่าว่าการตัดสินคดีหรือว่าการลงโทษนั้นล้วนอยู่ในมือของโอโรคินผู้พิพากษาทั้ง7หรือรู้จักกันในชื่อของเดอะเซเว่นพวกเขามักจะใช้บทลงโทษหลักๆอยู่2อย่างด้วยกันโดยอย่างแรกคือการลงโทษด้วยความเมตตาโดยผู้กระทำผิดจะถูกประหารชีวิตด้วยเจดไลท์หรือว่าแสงมรกตซึ่งจะเป็นการจบชีวิตผู้กระทำผิดอย่างรวดเร็วและไม่เจ็บปวดและการลงโทษอย่างที่2ซึ่งจะเป็นการลงโทษที่หนักที่สุดมันคือการพรากสติสัมปชัญญะความรู้สึกนึกคิดไปกักเก็บไว้ในผลึกแก้วเพื่อให้ผู้ได้รับโทษนั้นติดอยู่ในผลึกแก้วนั้นตลอดกาลเป็นการลงทันที่ไม่อาจหลีกหนีพวกเขาเหล่านั้นจะไม่ต้องพบเจอกับความตายแต่ก็ไม่มีทางได้พบความสงบและต้องติดอยู่ในผลึกแก้วนั้นตลอดกาลหลักฐานชิ้นที่2บันทึกของคอปัสในหลักฐานชิ้นที่2ทำให้รู้ว่าชาวออสตรอนคนนี้มีการติดต่อกับพวกคอปัสในบันทึกพูดถึงว่าชายชาวออสตรอนคนหนึ่งที่พยายามคิดจะหาทางรวยด้วยการขายวัตถุระเบิดของพวกกลินเนียซึ่งมันผิดจากวิสัยโดยทั่วไปของชาวออสตรอนที่จะเน้นใส่ใจในเรื่องการแบ่งปันและความซื่อสัตย์และพฤติกรรมนี้เป็นตัวบ่งชี้ว่าชายชาวออสตรอนคนนี้อาจจะมีแรงกดดันหรือว่าความโลภบางอย่างที่ผลักดันให้เขาออกจากวิถีของเผ่าหลักฐานชิ้นที่3บันทึกลับถึงคอปัสในบันทึกนี้พูดถึงการจัดหาอุปกรณ์โบราณของพวกโอโรคินซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ประเภทที่ใช้ในการกระจายสัญญาณซึ่งไม่ใช่ของที่สามารถหาได้โดยทั่วไปและที่ส่วนท้ายของข้อความก็ระบุไว้ว่าถ้าเราหาอุปกรณ์พวกนี้ไม่ได้เราทุกคนจะต้องตายหลักฐานชิ้นที่4อายทันอายทันเป็นอุปกรณ์ในการจัดเก็บความทรงจำในสมัยโอโรคินซึ่งบอกเป็นในว่าเหยื่อชาวออสตรอนคนนี้อาจมีการเกี่ยวข้องกับการค้นหาอุปกรณ์โบราณยุคโอโรคินและบางทีเขาก็อาจจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่ฆาตกรต้องการไว้ในครอบครองก็ได้หลักฐานชิ้นที่5อาวุธของชาวออสตรอนที่ไม่มีร่องรอยการใช้งานซึ่งการพกอาวุธนั้นเป็นอะไรที่ผิดวิสัยมากของชาวออสตรอนและการที่เขาพกอาวุธนั้นก็ทำให้เราสามารถคาดการณ์ได้ว่าเขารู้ตัวว่าอาจมีบางคนที่ตามล่าเขาอยู่และเมื่อเรารวบรวมหลักฐานได้ครบทำให้เราสามารถเข้าถึงเครือข่ายความทรงจำบางอย่างได้
และภายในนั้นเราจะได้พบกับบุคคลที่เขาใช้ชื่อเรียกตัวเองว่า The Glassmaker Glassmaker กล่าวว่าชาวออสตรอนคนนี้มีชื่อว่าชิคแล้วยังกล่าวด้วยว่าชิคเป็นคนที่โลภเห็นแก่ตัวและพร้อมที่จะทำร้ายพวกพ้องของตนเองซึ่งมันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายของโอรุคินซึ่งตัวเขาได้ลงโทษชายชาวออสตรอนคนนี้ก็ด้วยในฐานะผู้พิพากษาและเพชฌฆาตและร้องขอให้เราอยู่ในฐานะพยานการกระทำผิดของชายคนนี้และนอกจากนี้เขายังกล่าวด้วยว่าข้าเคยเชื่อว่าโอโรคินคือความดีงามแต่เพราะว่าไม่ใช่พวกเขาสร้างปีศาจขึ้นมาด้วยมือของตนเองและข้าก็คือหนึ่งในนั้นตรงนี้เลยกล่าวได้เลยครับว่า Glassmaker ไม่ใช่บุคคลธรรมดาทั่วไปแต่ว่าเขาเป็นเซฟารอนเป็นผลผลิตการทดลองอันบิดเบี้ยวของชาวโอโรคินและสำหรับ Glassmaker ตัวเขาเองก็ยังคงยึดติดอยู่กับวิธีการลงโทษอันแสนป่าเถื่อนในสมัยโอโรคินอยู่เหยื่อรายที่2ชาวคอปัสและใน EP ที่2นะครับเราจะพบกับร่างของคอปัสคนหนึ่งที่ถูกทำให้กลายเป็นแก้วเหมือนกันและจากการตรวจสอบนะครับเราจะรู้ชื่อชายคนนี้ว่าชื่อว่าแบ็กวันดูและตำแหน่งหน้าที่ของเขาก็คือไฟเบอร์จ็อกกี้เป็นช่างเทคนิคระดับสูงมีหน้าที่ในการจัดการเครือข่ายสัญญาณของคอปัสเราได้พบหลักฐานครับว่าเขามีการตั้งค่าสัญญาณการสื่อสารที่มีรัศมีกว้างและเข้าได้ดีกันกับทุกอุปกรณ์และมีการติดต่อสื่อสารกับชาวออสตรอนคนหนึ่งซึ่งไม่ต้องสงสัยครับว่านั่นคือชิคเหยื่อรายแรกนอกจากนี้เรายังพบไดอารี่ส่วนตัวของเขาด้วยครับซึ่งไม่มีการเข้ารหัสซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากสำหรับชาวคอปัสในไดอารี่ของเขานะครับเขาระบุไว้ว่าเขารู้ตัวว่าเขาไม่เหมือนกับชาวคอปัสคนอื่นๆทางให้ความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยไหนจะพาท่าชาวโซลาริสหลบหนีแม่เขาคงช็อกถ้าเห็นสิ่งที่เขาทำในวันนี้ซ้ำยังตั้งข้อสงสัยและเบื่อหน่ายกับคำสอนของคอปัสนี่เลยทำให้เราเห็นครับว่าแบ็กวันดูเป็นคนที่มีเมตตาซึ่งมันขัดกับหลักการของคอปัสครับที่ให้ยึดถือผลประโยชน์เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่เราถูกดูดเข้า Memory Weave แล้วก็ได้พบเจอกับ Glassmaker อีกครั้งแล้วเขาก็ยังบอกถึงเหตุผลในการลงโทษชาวคอปัสคนนี้โดยเหตุผลก็คือแบ็กวันดูเป็นคนที่ทรยศต่อคำสอนของตนเองคำสอนที่ให้เชื่อในความเห็นแก่ตัวแต่แบ็กวันดูเลือกที่จะเสียสละและมีเมตตานั่นเลยทำให้เขาต้องผิดกฎของกลุ่มคอปัสทั้งจากการลักลอบนำเข้าของเถื่อนช่วยเหลือทาสที่เป็นสมบัติของคอปัสและยังทำลายชื่อเสียงของครอบครัวตัวเองแล้วหลังจากที่เราออกจาก Memory Weave Nora Knight เธอได้บอกกับเราครับว่าเธอคิดว่ารู้แล้วว่า Glassmaker คือใครซึ่งเธอคิดว่า Glassmaker คนนี้ก็คือ Nihil เป็นชาวโอโรคินครับที่ออกแบบเซฟารอนทุกตัวและเซฟารอนทุกตัวที่เขาสร้างนั้นล้วนเคยเป็นมนุษย์มาก่อนทั้งสิ้นแต่สุดท้ายครับ Nihil ก็กลายมาเป็นเซฟารอนซะเองไม่รู้ว่าด้วยความเต็มใจหรือว่าถูกโอโรคินคนอื่นจับมาทำเป็นเซฟารอนเพื่อที่เขาจะได้กลายเป็นเครื่องมือในการลงทันผู้อื่นต่อไปซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเขาที่เป็นเซฟารอนได้หายสาบสูญไปครับแต่ Nora Knight ก็พบว่ามีใครบางคนที่เรียกเขากลับมาแล้วเขาสามารถใช้พลังบางอย่างที่เปลี่ยนให้คนที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นกลายเป็นแก้วได้ครับและจากหลักฐานนะครับทำให้เราพบว่าแบ็กวันดูได้สร้างเครื่องกระจายสัญญาณได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนั่นทำให้นีฮิลไม่จำเป็นต้องสังหารลงโทษทีละคนอีกต่อไปครับหลังจากนี้เขาสามารถลงทันหลายๆคนได้พร้อมๆกันซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นภัยอันตรายที่เราจะต้องแก้ไขให้เร็วที่สุดเหยื่อรายที่3กรินเนียสำหรับเหยื่อในครั้งนี้นะครับเป็นผู้กรินเนียครับที่ถูกจับทำกราสซิ่งแบบทั้งเป็นแต่ทว่าสถานที่เกิดเหตุนั้นไม่ได้พบร่องรอยความรุนแรงครับราวกับว่ากรีเนียคนนี้พร้อมที่จะยอมรับชะตากรรมของตนเองเมื่อเทโนทำการตรวจสอบหลักฐานความจริงอันซับซ้อนก็ค่อยๆปรากฏออกมาครับอย่างแรกที่เราพบก็คืออาวุธของกรีเนียคนนี้ไม่ได้ถูกใช้มานานมากแล้วครับเป็นอาวุธที่สะอาดและปราศจากกระสุนซึ่งผิดวิสัยของผู้กรีเนียที่มักจะเตรียมพร้อมให้อาวุธของพวกเขาพร้อมใช้งานอยู่เสมอและต่อมาครับโดยปกติแล้วพวกกรีเนียพวกเขาถูกสร้างมาให้เชื่อฟังคำสั่งไร้ตัวตนไร้เอกลักษณ์ไม่สนใจความรู้อื่นๆนอกเหนือจากจะนำไปใช้สู้รบได้แต่ในสถานที่เกิดเหตุนะครับเราจะพบกับหนังสือและชุดข้อมูลความรู้ของแต่ละซินดิเคตและนั่นก็เลยทำให้เราสงสัยครับว่ากรีเนียคนนี้อาจจะเป็นกรีเนียที่มีความสนใจในด้านของความรู้ปรัชญาความคิดอาจทำได้ถึงการตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัวซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่หาได้ยากมากในกลุ่มของกรีเนียหลักฐานต่อไปที่เราพบจะเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจครับเราจะพบกับตุ๊กตาหรือว่าฟลูปที่มีร่องรอยของความเก่าและการใช้งานอยู่เป็นประจำโดยปกติแล้วนะครับพวกกรีเนียจะเป็นร่างโคลนที่ถูกสร้างออกมาไม่ให้ได้รับผลกระทบจากการกดดันทางอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกห่วงใยรู้สึกรักสงสารหรือว่าเมตตาว่าง่ายๆพวกเขาถูกสร้างมาให้เป็นหุ่นยนต์ที่ไร้หัวใจและทำตามคำสั่งเท่านั้นแต่จากหลักฐานที่เราพบเราก็รู้ว่าอย่างน้อยก็ไม่ใช่กับกรีเนียคนนี้และนอกจากนี้เราก็ยังพบกับอุปกรณ์สื่อสารที่ถูกเผาไหม้แต่ยังพอที่สามารถเก็บกู้ข้อมูลได้จากข้อมูลตรงนี้เราจะรู้ว่ากรีเนียคนนี้มีชื่อว่ากาลและเรายังรู้ได้ว่ากาลดักฟังการสื่อสารของกรีเนียพวกเดียวกันเองและมักจะเอาข้อมูลนั้นไปแจ้งเตือนกับเหยื่อที่จะถูกกรีเนียโจมตีโดยตัวเขาเองทำ
หน้าที่เป็นสายลับที่มักจะเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องคนอื่นและแน่นอนครับในสายตาของกริเนียด้วยกันการกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นการทรยศพวกพ้องตัวเองขั้นรุนแรงและเมื่อเราเก็บหลักฐานทุกอย่างครบเราก็สามารถเข้า Memory Weave ของเหยื่อเพื่อแกะรอยนีฮิลได้อีกครั้งนีฮิลได้บอกว่าสำหรับเขาทหารกริเนียพวกนี้คือความวุ่นวายเพราะการที่เขามีความคิดเป็นของตัวเองมีความรู้สึกเขาจึงต่อต้านอำนาจและกฎของกลุ่มพวกกินเนียเขาจึงสมควรถูกลงโทษแม้ว่าจะทำในนามของความดีก็ตามนีฮิลจึงเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นผลึกแก้วและทำให้เขาเป็นเครื่องเตือนใจเพื่อให้คนอื่นๆที่พบเห็นรักษาตัวอยู่ในกฎระเบียบเหยื่อรายที่ 4 ชาวโซลาริสเมื่อเราเริ่มทำการตรวจสอบนะครับเราจะพบว่าชาวโซลาริสคนนี้มีชื่อว่าคัตเตอร์และยังพบหลักฐานด้วยว่าคัตเตอร์ได้มีการร่วมกันทำงานบางอย่างกับชิคกาวและวันดูซึ่งเป็นเหยื่อของ Glassmaker ก่อนหน้านี้ซึ่งพวกเขาร่วมมือกันสร้างอุปกรณ์กระจายสัญญาณบางอย่างแต่เมื่อเราทำการสืบค้นลึกลงไปเราก็พบว่าจริงๆแล้วคัตเตอร์คือหนอนบ่อนไส้ของ Solaris United โดยเขาได้ทำการแฝงตัวเข้ากลุ่ม Solaris United และส่งข้อมูลไปยังคอปัสว่าใครเป็นสมาชิกบ้างนั่นเลยสรุปได้ว่าเขาเป็นผู้หักหลังชนชาติเดียวกันแล้วในอุปกรณ์เล็กๆเขาได้บันทึกสาเหตุที่ทำให้เขาต้องหักหลังชาว Solaris United เอาไว้คือในตอนที่เขายังเป็นเด็กนะครับเขาอยู่กับพ่อแม่ซึ่งเขากับพ่อแม่ก็สามารถที่จะอยู่อย่างมีความสุขได้จนกระทั่งมีการปรากฏตัวของกบฏ Solaris United และชักชวนให้พ่อแม่ของเขาร่วมมาเป็นกบฏและพ่อแม่ของเขาก็ถูกสังหารภายในเหตุการณ์เด็ก 12ในภายหลังและหนี้สินทั้งหมดของพ่อแม่ก็ตกมาอยู่ที่เขาเพียงผู้เดียวเขาเลยโทษว่าชีวิตที่เขาตกต่ำลงก็เพราะว่าชาว Solaris United และเมื่อเราเข้าสู่ Memory Weave ของคัตเตอร์เราก็ได้พบกับนีฮิลอีกครั้งซึ่งนีฮิลก็บอกว่าเขาเกือบที่จะไว้ชีวิตคัตเตอร์แล้วเพราะถึงแม้ว่าคัตเตอร์ที่เป็นชาวโซลาริสจะหักหลังคนจากชนชาติเดียวกันก็ตามแต่คัตเตอร์ไม่เคยมองว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของชาวโซลาริสเลยนั่นเลยทำให้นีฮิลมองว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎเขาเพียงแค่ซื่อสัตย์กับตนเองเท่านั้นจนกระทั่งคัตเตอร์ได้เอ่ยปากขอความเมตตาจากนีฮิลนั่นเลยทำให้นีฮิลมองว่าคัตเตอร์ได้ทรยศหักหลังต่อหลักการของตัวคัตเตอร์เองนีฮิลมองว่าการขอร้องความเมตตาเหมือนเป็นการยอมรับเลยว่าตัวเองนั้นผิดเป็นการละทิ้งสิ่งที่ตนเองยึดมั่นและนั่นก็หมายถึงการทรยศตนเองเหยื่อรายแรกสุดชาวโอโรกินหลังจากติดตามแหล่งสัญญาณมาเป็นเวลานานในที่สุดนะครับนอร่าไนท์ก็พบกับต้นกำเนิดของสัญญาณครับทำให้เทนโนหรือว่าตัวเราต้องไปตรวจสอบสถานที่นั้นซึ่งสถานที่นี้ก็ถูกปกคลุมไปด้วยพวกอินเฟสมากมายและในระหว่างการสำรวจตัวเราได้พบกับศพหนึ่งที่ถูกซ่อนอยู่ท่ามกลางกองซากอินเฟสและร่างนั้นก็เป็นชาวโอโรกินและนั่นเลยทำให้นอร่าไนท์คิดว่านีฮิลหรือว่า Glassmaker เคยพิพากษาแม้กระทั่งนายของตนเองแต่ทว่าเธอคิดผิดครับเพราะหลังจากนั้นเราจะถูกดูดเข้า Memory Weave และได้เผชิญหน้ากับนีฮิลและเขาได้เปิดเผยข้อมูลกับว่าในช่วงเวลาที่โอโรกินใกล้ล่มสลายเขาได้ใช้พลังในการพิพากษาของตนเองเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นผลึกแก้วและกลายมาเป็นเซฟารอนในที่สุดเพื่อที่จะรักษาระเบียบพดุงความยุติธรรมและนำการลงทันไปสู่ผู้คนต่อไปและเมื่อเขาทราบถึงเจตนาที่เราจะต้องการหยุดยั้งเขานั่นเลยทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับGlassmakerผู้นี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดในท้ายที่สุดเราก็สามารถเอาชนะนีฮิลและผนึกเขาในผลึกแก้วได้อีกครั้งหลังจากจบเรื่องทุกอย่างแล้วนอร่าไนท์ก็จะขอร้องให้เราช่วยดูแลผนึกแก้วของนีฮิลและคอยเฝ้าระวังอย่าให้เขาหลุดออกมาได้อีกครั้งและเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับว่าคนที่ถูกจับไปทำเป็นเซฟารอนมันจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้างและชีวิตของพวกเขาหลังจากนั้นจะเป็นยังไงลิงก็เลยขอยกตัวอย่างเซฟารอนออดิสและเพื่อที่เราจะได้ทราบว่าเขาถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างเราก็จะต้องทราบถึงประวัติและที่มาของเขาก่อนครับเพื่อนๆเคยรู้กันไหมครับว่าเซฟารอนออดิสว่าภายใต้บุคลิกที่น่ารำคาญและก็ดูตลกของเขามันมีความจริงอันโหดร้ายถูกซุกซ่อนอยู่ครับโดยข้อมูลความจริงทั้งหมดนี้จะถูกเปิดเผยผ่านข้อมูลแฟรกเมนต์นั่นเลยทำให้เราทราบความจริงว่าเซฟารอนออดิสแท้จริงแล้วเมื่อก่อนนี้เขาเคยเป็นบุคคลมาก่อนครับและบุคคลเดิมที่เขาเคยเป็นนั้นมีชื่อว่าออแดนคาริสก่อนที่จะมาเป็นเซฟารอนออดิสนะครับออแดนคาริสเขาเคยเป็นทหารรับจ้างที่ทำงานให้กับพวกโอโรกินจากทั้งทักษะและความโหดเหี้ยมและผลงานที่เกิดขึ้นในสนามรบทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังมากครับจนได้รับสมญานามว่า Beast of Bone ฉายาที่เขาได้รับเป็นภาพลักษณ์ที่แสดงออกถึงชายที่จะทำลายทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาแต่ทว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปเขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดบาปต่อสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปจากนั้นความเกลียดชังที่มีต่อตนเองและสงครามก็เริ่มปะทุขึ้นในใจเขาซ้ำร้ายไม่นานหลังจากนั้นเขาได้รู้ว่าเขาได้เป็นโรคร้ายที่ไม่อาจรักษาได้แต่ด้วยชื่อเสียงและผลงานอันโดดเด่นในการสู้รบพวกโอโรกินจึงเสนอมอบเกียรติสูงสุดให้กับเขานั่นคือการเสนอให้เขามาเป็นหนึ่งในชาวโอโรกินและมีชีวิตนิรันดร์
ให้เป็นรางวัลที่เขารับใช้จักรวรรดิมาเป็นอย่างดีแต่ด้วยความเกลียดชังที่เขามีต่อพวกโอรุคินในเวลานี้มันก็เกินกว่าที่ใครหรืออะไรจะต่อรองได้ซ้ำยังได้รับข้อเสนอที่ทำให้เขาจะกลายเป็นสิ่งที่เขาเกลียดชังมากที่สุดเขาจึงตัดสินใจทำภารกิจพลีชีพโดยพยายามสังหารพวกโอรุคินให้ได้มากที่สุดก่อนที่ตัวเขาจะตายตกตามกันไปและสิ่งที่เขาตั้งใจก็ประสบความสำเร็จหรืออย่างน้อยเขาก็เชื่ออย่างนั้นออแดนคาริสได้ประเมินพลังของพวกจักรวรรดิโอรุคินต่ำเกินไปก่อนที่เขาจะตายเขาได้ถูกเบาลาสหนึ่งในชนชั้นนำของพวกโอรุคินรักษาและยังทำให้เขามีชีวิตอยู่และชาวโอรุคินที่เขาได้เชื่อว่าสังหารไปแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่จากพิธีกรรมขู่ว่าพวกนั้นต่างหัวเร้อยเยาะในความพยายามอันล้มเหลวของเขาและเพื่อเป็นการลงโทษการกระทำอันอุกอาจของเขาเบาลาสสั่งลงทันเขาด้วยทั่วสูงสุดโดยการเปลี่ยนให้เขากลายเป็นเซฟลอนและตัดต่อความทรงจำของเขาและในที่สุดออแดนคาริสก็ได้กลายมาเป็นเซฟลอนออดิสจากนักรบฝีมือฉกาจผู้น่าหวาดหวั่นกลายมาเป็นเซฟลอนผู้จงรักภักดีที่ไร้ซึ่งอดีตความแค้นหรือว่าตัวตนแต่เมื่อเวลาผ่านไปตัวตนเดิมของออแดนคาริสก็เริ่มผุดกลับขึ้นมาและเมื่อออดิสเริ่มตระหนักถึงตัวตนเดิมของเขาก็รู้ได้ทันทีว่ามันจะเป็นอันตรายต่อเทนโนเขาจึงเลือกที่จะลบความทรงจำของออแดนคาริสตัวตนเดิมของเขาให้หายไปตลอดกาลถึงแม้ว่าออดิสจะรู้ดีว่ามันอาจจะทำให้เขามีความผิดปกติและข้อบกพร่องแล้วนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับออดิสที่ทำให้ออดิสเป็นอย่างทุกวันนี้ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถสรุปได้แล้วครับว่าเหล่าเซฟลอนทั้งหลายที่เราได้พบเห็นล้วนแต่เคยเป็นมนุษย์หรือว่าบุคคลมาก่อนทั้งนั้นและส่วนใหญ่แล้วก็เกิดจากการลงโทษของพวกโอรุคินโดยส่วนตัวแล้วนะครับพี่ลิงคิดว่าพวกโอรุคินไม่ได้ลงโทษผู้คนเพราะว่าพวกเขาทำผิดกฎหรอกครับแต่มันเป็นเพราะพวกเขาต้องการตอบสนองความต้องการอันบิดเบี้ยวของตัวเองโดยแปลงผู้คนมาเป็นไฟล์ดิจิทัลและให้พวกเขาคงอยู่โดยไร้ตัวตนไปชั่วกาลแล้วหลังจากฟังคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ลิงด้วยนะครับและถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดพี่ลิงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนเป็นคนไหนที่อยากแสดงความคิดเห็นหรือมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในช่อง YouTube ได้เลยครับส่วนตอนนี้พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเพื่อนๆเล่นเกม Warframe ให้สนุกมีความสุขมากๆนะรักนะจุ๊บ